ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนรายงานว่าศาลฎีกาได้มีคำพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์จำคุก1 ปียงยุทธวัย26 ปีแนวร่วมม็อบ3 นิ้วก่อนลดโทษกึ่งหนึ่งคงจำคุก6 เดือนไม่รอลงอาญาในความผิดฐานทำร้ายเจ้าพนักงานกรณีสับศอกใส่ตำรวจหลังถูกจับกุมที่ห้างเมเจอร์รัชโยธินพร้อมกลุ่มวีโวก่อนการชุมนุมม็อบ6 มีนาคม 64ของกลุ่มรีเดมคำพิพากษาของศาลฎีกาอันถือเป็นที่สุดทำให้ยงยุทธถูกส่งตัวไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพทันทีทั้งนี้ในคำฟ้องของอัยการได้บรรยายพฤติกรรมของยงยุทธว่าเมื่อวันที่6 มีนาคม 64ขณะเกิดเหตุกลุ่มเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของกลุ่มผู้ชุมนุมประมาณ20 คนวิ่งไปที่รถควบคุมผู้ต้องหาและได้ใช้ไม้ท่อนเหล็กและก้อนหินทุบทำลายรถควบคุมผู้ต้องหาเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเป็นผู้เสียหายได้ใช้โทรศัพท์ถ่ายภาพนิ่งเพื่อเก็บเป็นหลักฐานกลุ่มเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้กระชากโทรศัพท์มือถือของผู้เสียหายพร้อมพูดว่าเฮ้ยตำรวจถ่ายรูปจำเลยได้บังอาจใช้กำลังประทุษร้ายร่างกายผู้เสียหายโดยใช้ศอกสับไปที่ศีรษะและใบหน้าผู้เสียหายเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลบริเวณริมฝีปากด้านในมีเลือดออกบริเวณเหงือกและฟันด้านล่างหลุด1 ซี่พนักงานอัยการขอให้ศาลลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 296 ประกอบมาตรา 289 ฐานทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่นายยงยุทธให้การรับสารภาพทั้งในชั้นสอบสวนและชั้นศาลนอกจากนี้ยังพบว่านายยงยุทธยังเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกฟ้องในข้อหาร่วมกันเป็นอ้างยี่ซ่องโจรตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 209 และมาตรา 210 จากกรณีถูกจับกุมที่ห้างเมเจอร์รัชโยธินเมื่อวันที่6 มีนาคม 64ซึ่งมีการสืบพยานในช่วงวันที่ 17 เมษายนถึงวันที่ 7 มิถุนายน 67อีกด้วยนอกจากนี้ยังมีอีก1 คดีของแก๊ง3 นิ้วให้ได้ติดตามกันโดยศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนรายงานว่าศาลเยาวชนและครอบครัวกลางได้มีนัดอ่านคำพิพากษาคดีเพชรธนกรและบีมณัฐกร2 แนวร่วมม็อบ3 นิ้วในคดี 112จากการไปร่วมกิจกรรมใครๆก็ใส่ครอปท็อปไปพารากอนเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 63โดยในวันเกิดเหตุทั้ง2มีอายุ17 ปีขณะนี้จึงอยู่ในการพิจารณาของศาลเยาวชนส่วนแกนนำม็อบ3 นิ้ว5 รายที่จัดม็อบในวันนั้นได้แก่เพนกวินพาริสรุ้งปนัสยาไม้พานุพงศ์เบญจาอัปปันและป๊อกกี้พวัตถูกฟ้องมาตรา 112 ต่อศาลอาญากรุงเทพใต้โดยศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าจำเลยทั้งสองมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 จากการร่วมกันดูหมิ่นประมาทและแสดงความอาฆาตมาตร้ายในหลวงรัชกาลที่ 10 และพระราชินีให้ลงโทษจำคุกคนละ3 ปีแต่ขณะกระทำความผิดทั้งสองมีอายุเพียง17 ปีจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุกคนละ1 ปี 6 เดือนแต่จากการพิจารณารายงานพฤติกรรมและประวัติการศึกษาแล้วศาลเห็นว่าทั้งสองทำผิดเพราะยังเยาว์วัยจึงให้เปลี่ยนโทษจำคุกเป็นเข้ารับการฝึกอบรมที่ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนกรุงเทพกำหนดระยะเวลาขั้นต่ำ1 ปีและขั้นสูง2 ปีโดยต้องรับการฝึกวิชาชีพจำนวน3 หลักสูตรและต้องศึกษาสายสามัญให้สำเร็จด้วยจากนั้นทั้งณัฐกรและธนกรถูกตำรวจศาลควบคุมตัวไปยังห้องควบคุมตัวของศาลในระหว่างรอฟังคำสั่งหลังผู้ปกครองและนายประกันอาสาได้ยื่นประกันด้วยหลักทรัพย์คนละ 35,000 บาทจากกองทุนราษฎรประสงค์โดยเป็นหลักทรัพย์เดิม 20,000 บาทและยื่นเพิ่มอีกคนละ 15,000 บาทซึ่งต่อมาศาลมีคำสั่งให้ปล่อยชั่วคราวจำเลยทั้งสองระหว่างอุทธรณ์โดยไม่กำหนดเงื่อนไขใดๆส่วนคดีของ5 แกนนำที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ด้วยเหตุเดียวกันนี้ยังอยู่ระหว่างการสืบพยานโดยศาลชั้นต้นยังไม่มีคำพิพากษาออกมาแต่อย่างใดมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ